แต่สำหรับข้อที่ว่าเวทนาอนัตตาเวทนาไม่ใช่ตัวตนนั่นเห็นได้ยากมากสำหรับคนทั่วไปเพราะว่าคนทั้งหลายติดมั่นอยู่ในสุขเวทนามีจิตใจผูกพันติดมั่นอยู่ในสุขเวทนาจะกินให้อร่อยจะนอนให้อร่อยจะเล่นหัวให้อร่อยจะดมให้อร่อยจะทำอะไรทุกอย่างให้อร่อยเพื่อสุขเวทนานั้นจิตใจกลัดกลุ้มอยู่ด้วยสุขเวทนานั้นจึงไม่อาจจะมองเห็นสุขเวทนานั้นว่าไม่ใช่ตนแต่โดยเนื้อแท้แล้วเวทนานั้นเป็นของหลอกเพราะเพิ่งเกิดกันขึ้นมาเมื่อตากระทบรูปเมื่อหูกระทบเสียงเมื่อจมูกกระทบกลิ่นเมื่อลิ้นกระทบรสเมื่อกายกระทบสัมผัสทางผิวหนังดังนี้เป็นต้นเท่านั้นเองและเป็นความรู้สึกที่ซาบซ่านไปชั่วแล่นเท่านั้นเองแล้วก็ดับลงไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนที่ไหนแต่คนเราก็หลงยึดมั่นถือมั่นในสุขเวทนานี้เป็นอย่างยิ่งกว่าสิ่งอื่นอยากจะมีความสุขอย่างยิ่งในมนุษย์โลกนี้อยากจะมีความสุขอย่างยิ่งในเทวโลกข้างหน้าโน้นอยากจะมีความสุขอย่างสูงขึ้นไปอีกในพรหมโลกเราจะมีความสุขถึงที่สุดในเมืองพระนิพพานดังนี้เป็นต้นล้วนแต่ยึดมั่นถือมั่นในสุขเวทนามั่นหมายในสุขเวทนาอย่างคลุ้มคลั่งปิดบังความจริงไปเสียหมดไม่มีทางที่รู้ได้เลยว่าต่อเมื่อปล่อยความยึดมั่นถือมั่นในเวทนาเสียเท่านั้นเราจึงจะมีความสุขหรือไม่เป็นทุกข์เดี๋ยวนี้มากลับกันเสียว่าจะเอาสุขเวทนาไว้เต็มที่แล้วเราจะมีความสุขมากถึงที่สุดดังนี้เป็นต้นนั้นถ้าเราจะพิจารณากันให้เป็นทางลัดแล้วมีวิธีลัดอย่างยิ่งก็อยู่ตรงที่อย่าไปหลงไหลในความอร่อยให้มากนักหรือว่าไม่หลงไหลเลยก็จะเป็นการดีเอาแต่ว่ามันถูกหรือผิดมันดีหรือชั่วมันสุขหรือทุกข์ก็แล้วกันถ้ามันผิดเราก็เว้นเสียเอาแต่ที่ถูกถ้ามันชั่วเราก็เว้นเสียเอาแต่ที่ดีถ้ามันเป็นทุกข์เราก็เว้นเสียเอาแต่ที่มันไม่ทุกข์อย่างนี้ก็เป็นการประเสริฐอย่างยิ่งเราจะพูดจะคิดจะทำอะไรก็ตามในวันหนึ่งนั่นต้องระมัดระวังในเรื่องนี้ให้มากให้เป็นไปทางที่ถูกที่ดีที่ไม่นำมาซึ่งความทุกข์ในภายหลังแล้วเราก็จะหลุดพ้นจากความทุกข์ได้หลุดพ้นจากความบีบคั้นของความทุกข์ได้เหมือนกับว่าได้เกิดใหม่เป็นบุคคลที่ไม่มีความทุกข์อีกต่อไปนั่นแหละคือได้รับประโยชน์ได้รับอานิสงส์แห่งคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านอุตสาห์พร่ำสอนว่ารูปังอนิจจังรูปังอนัตตาดังนี้เป็นต้นเราควรจะระลึกนึกถึงด้วยความสลดสังเวชในข้อที่เราไม่เห็นความจริงข้อนี้แม้เราได้ฟังได้ยินได้สวดเองอยู่ทุกวันเราก็ไม่เห็นความจริงข้อนี้เพราะว่าเรามักจะสวดกันอย่างนกแก้วนกขุนทองตั้งที่กล่าวกันอยู่ทั่วไปนั่นเองในวันวิสาขบูชาเช่นวันนี้เราควรจะมีความสลดใจสังเวชสงสารตัวเองแล้วก็ปรับปรุงกันเสียใหม่ให้เลื่อนขึ้นมาในลักษณะที่พอจะฟังออกว่ารูปังอนิจจังรูปไม่เที่ยงหรือรูปังอนัตตารูปไม่ใช่ตัวตนดังนี้เป็นต้นเป็นผู้มีความหยุดสงบระงับดับความอยากความเร่าร้อนความกระวนกระวายต่างๆเสียเหลืออยู่แต่สติปัญญาทำอะไรก็ทำไปด้วยสติปัญญาจะทำไร่ทำนาก็ทำด้วยสติปัญญาไม่ทำด้วยความโลภความอยากไม่ทำด้วยความยึดมั่นถือมั่นเราก็เป็นพุทธบริษัทมากขึ้นทั้งที่เป็นชาวนาทั้งที่ทำไร่ทำนากินเราก็เป็นพุทธบริษัทมากกว่าคนที่เป็นเศรษฐี
ที่เต็มไปด้วยความยึดมั่นถือมั่นมากยิ่งกว่าชาวนานี่แหละแม้ที่เป็นชาวนาชาวสวนชาวไร่ก็ยังมีทางที่จะเข้าถึงธรรมะของพระพุทธเจ้าได้เท่ากันหรือยิ่งกว่าคนที่เป็นเศรษฐีมันไม่ใช่สำคัญอยู่ที่ตรงเป็นเศรษฐีหรือว่าเป็นชาวนาแต่สำคัญอยู่ที่ว่าเป็นคนรู้หรือไม่รู้เป็นคนเห็นแจ้งหรือไม่เห็นแจ้งเป็นคนประมาทหรือเป็นคนไม่ประมาทเป็นคนสังเวชในธรรมหรือว่าเป็นคนไม่สังเวชในธรรมถ้าเราเป็นคนสังเวชในธรรมอยู่เสมอโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นพิเศษในวันวิสาขบูชาเช่นวันนี้แล้วเราก็จะไม่เผลอไม่ลืมตัวไม่ตกเป็นผู้ประมาทเลินเล่อไม่สะเพร่าต่อธรรมเรามีความสว่างไสวแจ่มแจ้งในธรรมเห็นธรรมมีความสลดสังเวชในความทุกข์มีความพยายามในการจะดับความทุกข์ให้หมดไปดังนี้บทที่จะพิจารณาสำหรับทำความสังเวชให้แก่ตัวเองนั้นท่านได้ผูกไว้เป็นปาฐบาลีว่าโอตินนามหะชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิปายาเสหิทุกโคตินนาทุกขะปะเรตาซึ่งแปลว่าเราทั้งหลายเป็นผู้ถูกความเกิดครอบงำแล้วความแก่ครอบงำแล้วความตายครอบงำแล้วความเศร้าโศกรำไรรำพันทุกกายทุกใจแห้งใจแห้งใจครอบงำแล้วทุกโคตินนาชื่อว่ามีความทุกข์ยังเอาแล้วทุกขะปะเรตาเป็นผู้มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้วลองคิดดูเถิดว่าเราตามธรรมดาสามัญสัตว์นี่ถูกความทุกข์ยังเอาแล้วมีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้วคือว่ามีความเกิดความแก่ความเจ็บความตายความร่ำไรรำพันเป็นต้นนั่นยังเอาแล้วหมายความว่าเสียบแทงลงไปในจิตใจของเราแล้วเราจะเป็นอย่างไรบ้างความทุกข์ความโศกนี้เป็นเหมือนกับลูกศรเมื่อลูกศรนี้เสียบแทงจิตใจของเราแล้วมันเป็นอย่างไรบ้างขอให้ลองคิดดูท่านเรียกสั้นๆว่าทุกโขตินนาเป็นผู้มีความทุกข์เสียบแทงเอาแล้วคือยังลงแล้วอย่างนี้ มันหมายความถึงอะไรมันหมายความถึงข้อที่ว่าแม้เราจะเป็นอยู่อย่างไรมันก็มีจิตใจที่ถูกความทุกข์เสียบแทงเอาแล้วเพราะความยึดมั่นถือมั่นเป็นเศรษฐีมีเรื่องยึดมั่นถือมั่นมากมันก็มีเรื่องเสียบแทงจิตใจมากเป็นคนจนมีเรื่องเสียบแทงจิตใจน้อยก็มีความทุกข์น้อยแต่ถ้าเป็นคนจนขยันหาเรื่องมายึดมั่นถือมั่นมากมันก็มีความทุกข์มีความเสียบแทงมากเท่ากับเศรษฐีได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเรื่องเป็นเศรษฐีหรือเรื่องเป็นคนจนนี้จึงไม่เป็นประมาณมันเป็นประมาณอยู่ตรงที่ว่ามีความยึดมั่นถือมั่นหรือไม่เท่านั้นเองเมื่อมีความยึดมั่นถือมั่นอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็ต้องเป็นทุกขะปะเรตาคือมีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแต่อย่างเดียวไม่มีอย่างอื่นเลย